มีผู้ชายเยอะขนาดนี้แล้วก็เอาเลยแล้วกันอ๋อถ้าพี่แบบไม่มาไลฟ์สักวันมันจะหายเนาะน่าจะหายแต่จะเริ่มมาจะรอแผ่นหน้ายาวๆแผ่นหน้ามาก็มาวันเดียวเดี๋ยวพี่จะลองไลฟ์ดูว่าใน TikTok อ่ะมันเปิดหน้าไลฟ์วีได้ไหมถ้าไลฟ์วีได้เดี๋ยวเอาลง TikTok เลยแล้วกันได้ไม่ต้องตัดคลิปแล้วได้ไม่ต้องตัดมาแล้วเพราะว่ามันตัดไม่ได้มันอัดคลิปหน้าจอไม่ได้ไม่รู้เป็นไรมันไลฟ์วีแล้วมันอัดคลิปหน้าจอไม่ได้เขาห้ามอัดฮ่าเซ็งดีมีคุณภาพใช่ของดีมีคุณภาพมีแต่น้ำไม่มีเนื้อน้ำล้วนมีเนื้อผสมไม่ตัวปกติเขาแล้วอ๋อจบว่าไม่ปล่อยแล้วดูจากสภาพแล้วน่าจะไม่ปล่อยแล้วนั่นไงปล่อยไหมล่ะเจ๊ปล่อยให้ไหมล่ะเจ๊เขาปล่อยให้ไหมล่ะแล้วเห็นตูด้วยไงคนช่วยมันก็เห็นนะเนาะมันก็ไม่ต้องมาแม่นขนาดนี้ก็ได้เนาะไปเลยบอกให้เรียบร้อยน่าจะโดนไม่ใช่น้อยโดนมาอีกแล้วไปอะไรกับพี่มากไหมน้องแมรี่พี่จะหลับไปพร้อมหนูเชื่อพี่ไหมเอ้าวิ่งไปหาฮันซะละเครื่องเจ๊ไซส์บิงยังไงของเจ๊วะนั่นน่ะไม่ได้ว่ะมาไม่มีอื่นเหรอไม่มีมันไม่มีอ่ะมีคนโดนมาร์กก็เสียไฟล์ดิวแล้วด้วยงานดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นตัวแล้วแหละนั่นไงแม่งเอ้ยหลอกล่อด้วยลูกบอลนี่หว่าโอ้
อีเจ๊คนนี้มาหลอกล่อด้วยลูกบอลด้วยว่ะอีเจ๊คนนี้มาหลอกล่อด้วยลูกบอลนี่ว่ะไหนว่าปล่อยหนูไงเจ๊เอ้าเจ๊คนนี้มันหลอกล่อด้วยลูกบอลนะว่ะอะไรวะอย่าเล่นเฟดได้บอขอร้องดูมองเจ๊ตาหัวอยู่นะเจ๊ตาหัวอยู่ด้วยนี่ขอบคุณมากนะจิตรกรคุงไปเลยจิตรกรคุงโอ้โหตัวใหญ่มากเอกเลยเนาะกูติดมาซอกเข้ามาในซอกเข้ามาในซอกเข้ามาในซอกทำไมหนอไปเลยไปเลยหัวจ๋าไปเลยเจ้าไม่ต้องรอข้าก็ได้มันโอ้เรามาเยอะแพ้มันต้องแปลกๆด้วยเจ๊ไอ้เจ๊คนนี้มันจ้องจะเล่นหัวคนอยู่โอเคเลยอุ้ยห้องไกลอีเจ๊
ตัวอะไรมั่งอีเจ๊จะได้เดี๋ยวคิดบัญชีสมหน้าดูมันอ่อยกันอุ้ยพี่ขอดูตัวเขาหน่อยได้ไหมตัวที่เขามาแผ่นเนี้ยอุ้ยน่ารักอีเจ๊มีความแค้น